ค่ะครับวันนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคการช่วยชีวิตดอสทีเนียค่ะเมื่อเราเจอว่ามันแบบปางตายรากเน่านะคะเราจะทำยังไงดีใช่ป่ะทีนี้เนี่ยสำหรับเรานะเราก็ไม่ได้ช่วยทุกต้นเราก็จะดูมันก่อนว่าควรค่าแก่การช่วยเหลือหรือไม่เพราะว่าอย่างอันนี้ที่เราเลือกมาใช่ป่ะครับผมก็จะเป็นดอสทีเนียทิปโซไฟล่านะคะซึ่งรากเน่านะคะใช่อันนี้จะได้มากนะครับเราเช็คดูแล้วรู้สึกว่าใบมันร่วงแล้วบีบหัวมันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันนิ่มๆเราก็เลยต้องรีบเอามันออกมาแล้วก็เอามีดตัดไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอยางซึ่งขอเกริ่นก่อนเลยว่าเทปของเรานั้นไม่ใช่เทปกราฟเลยคือกราฟไม่เก่งอะกราฟไม่ได้เรื่องอะแต่ว่าวันนี้เราจะต้องช่วยชีวิตมันให้ได้ใช่เพราะฉะนั้นเก่งไม่เก่งมันไม่เกี่ยวขอให้มันรอดก็พออยู่ค่ะอันนี้ถ้าเราจะซอยเป็นกิ่งเล็กเปลืองเป็นกิ่งเราก็ทำได้มันก็ถ้ารากออกมันก็ง่ายอยู่มันก็ขายง่ายหมายว่าชิ้นขายเป็นชิ้นเล็กๆใช่แต่เราเสียดายโคนมันที่มันก็ยังสวยอยู่มากเราก็เลยไปหาตอมาตอเมื่อก่อนนี้เราใช้ตอกีแก๊สเลยเพราะว่าทิปโซเนี่ยมันเป็นไม้ฟอร์มใหญ่กีแก๊สก็เป็นไม้ฟอร์มใหญ่พอเรากีแก๊สเป็นตอเราเอาทิปโซแปะบนปุ๊บมันก็มีพลังในการส่งได้ดีมากเมื่ออดีตเราเคยเอาโพธิด้ามาเป็นโคนแล้วเราก็เอาทิปโซเนี่ยอยู่ไว้ข้างบนเป็นข้างบนแล้วเราก็แปะเข้าไปแล้วพอมันเริ่มติดแล้วเดินได้แล้วทิปโซมันจะใหญ่เร็วมากแล้วทีนี้ไม่ใช่โพธิด้ามันโตเร็วโพธิด้ามันไม่โตสิจริงเหรอมันเป็นไม้ฟอร์มเล็กโพธิด้ามันจะโตได้ไงหัวมันก็เล็กอยู่อย่างนั้นและไอเนี่ยมันโตเร็วมันก็เลยกลายเป็นไม่บาลานซ์ความไม่บาลานซ์ก็คือหัวโคนมันก็จะเล็กไอ้นี่มันจะบวมเอาแล้วมันก็ส่งไม่ดีเท่าไหร่พอสักพักนึงก็จะเริ่มหยุดส่งแล้วสักพักนึงมันก็จะเริ่มยุบเพราะว่าโพธิด้าเนี่ยมันออกแนวล้มลุกมันความแข็งแรงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ล้มลุกมากนักหรอกแต่มันก็ไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงพอเพราะนั้นกีแก๊สแข็งแรงกว่าแล้วทำไมวันนี้คุณไม่เลือกกีแก๊สมาล่ะไม่ได้ที่เกียจตัดแล้วทำไมคุณถึงจะต้องใช้ตอด้วยทำไมพอมันตัดอยู่อย่างนี้แล้วไม่แบบใส่เร่งรากแล้วก็รอให้รากมันงอกได้ไหมโอกาสที่โคนของมันจะติดเนี่ยมันยากกว่าที่จะตัดเป็นกิ่งต้องตัดเป็นกิ่งติดง่ายกว่าเพราะว่ามันยังนิ่มอยู่แล้วถ้าเกิดโคนเนี้ยถ้ามันโคนเนี้ยมันใหญ่มากโอกาสที่มันจะรากออกมามันยากแล้วถ้าเกิดมันยุบมันก็จะยุบไปทั้งกิ่งเลยทั้งหมดเนี้ยเราไม่อยากจะเสี่ยงแบบนั้นกราฟปลอดภัยกว่าในลักษณะของไม้ที่โคนใหญ่เยอะต้นตอที่เราเลือกเราก็เลยไปเลือกลาฟลานี่ไฮบริดมาไอ้ลาฟลานี่ไฮบริดเนี่ยเรามีพอสมควรเท่าที่เราสังเกตดูมันเป็นไม้ที่แข็งแรงมากตากแดดตากฝนโคนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะมีความอึดแล้วคิดว่ามันจะส่งทิปโซได้ดีก็เลยเลือกมันมาเป็นคุณเคยใช้ลาฟมาเป็นตอป่ะมีอยู่แล้วถ้าเทียบระหว่างกราฟลงบนกีแก๊สกับกราฟลงบนลาฟอันไหนกีแก๊สดีกว่านะเอ้าแล้วทำไมอ่ะก็เสียดายมันไงกีแก๊สอ่ะถ้าเกิดมันโคนใหญ่ๆขนาดนี้แล้วเพื่อที่จะต้องตัดข้างบนออกไปแล้วเอานี่กราฟว่ามันน่าเสียดายไหมก็เราก็ไปเลือกกีแก๊สคัตติ้งดีที่โคนใหญ่ๆไม่มีคัตติ้งไม่มีโคนใหญ่ได้ขนาดนี้ยังไม่มีขนาดนี้ถ้ามีขนาดนี้มันก็ไม่ควรที่จะต้องไปตัดมาแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เรามีเยอะใช่อันนี้เรามีเยอะเพราะฉะนั้นเทคนิคในการเลือกไซส์ไม้ที่จะมาเป็นฐานเป็นตอให้เราก็คือว่าเช็คจากตรงตูดของมันตรงฐานของมันว่าเนี่ยคือความกว้างต้องกว้างเท่ากันไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาให้ตอกว้างกว่านะตอต้องกว้างกว่าแต่เราไม่สามารถจะหาตอกว้างได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าอันนี้มันก็กว้างของมันอยู่แล้วใช่ป่ะเรื่องพิธีกรรมเลยค่ะคุณนี่อันนี้คือแผลนี้เราตัดไว้กี่วันแล้วหลายวันแล้วเราต้องทำแผลใหม่เป็นแผลสดทำไมไม่ทำตั้งแต่วันที่แบบว่าเกิดเหตุมันไม่ได้ว่างขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ทิชชู่นะครับเราไม่มีทิชชู่เลยแผ่นนี้ครับเดี๋ยวเราพูดถึงอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก่อนเนอะอย่างแรกคือทิชชู่มาซับแล้วอีกยางครับยางสำหรับทำกราฟนะคะก็หาซื้อได้มูลละกี่บาทไม่รู้อะจำไม่ได้นะซื้อมานะขายซึ่งลักษณะมันก็คือมันยืดได้อะเนาะตัดเย็บทั่วไปหรือไม่จะใช้หนังยางก็ได้บางคนก็ใช้หนังยางน้ำพดก็สกอตเทปก็แล้วแต่ว่าไม้มันจะเป็นประเภทไหนมากกว่าอันนี้กิ่งมันเยอะดีก็ใช้ยางเนี่ยง่ายนะครับเราก็สร้างแผลใหม่ให้มันพอแห้งแล้วทำไม่ได้หรอได้ครับแห้งแล้วมันติดยังไงล่ะแล้วคุณจะไม่รู้สึกหรอว่าโอ๊ยทำอย่างนี้มันช้ำอะไรเงี้ยทำสดๆดีกว่าหรือว่าไงถ้ายางมันหอมก็โอเคครับนะมีรอยดำๆน้ำตาลอยู่ตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเดี๋ยวกลายเป็นว่าคุณด้วนแง่เลยยังมีอยู่เลยเห็นปะเนาะเฮ้ยคุณมันทำไมไม่ช้ำหรอ
ไม่เป็นไรมั้ง นั่นไงเอาอีกสุดท้ายยังใส่เหลือแต่กิ่ง มันถ้ามันนิ่มนะมันนิ่มอยู่แล้วมันไม่อยู่ในบางที่หรอก แล้วคุณจำกีแก๊สเบลเลอร์บัตเตอร์เราได้ไหมล่ะที่มันต่างก็เนี่ย สวยงามครับมีนิดนึงมีฟ้ามอยู่นิดนึง หรือที่เรียกว่าข้าว ตรงนี้นิดนึงน้ำตาลไม่เป็นไรเราก็รู้ว่ารอดไม่รอดโอเคนะครับดูว้าวจะดีไหมเนี่ย นั่นน่ะสิ เฮ้ยจริงๆอ่ะถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะตัดเป็นกิ่งเล็กๆๆๆๆไม่ดีกว่าเหรอ ไม่เป็นไรเสียบไปแปะไปก่อนถ้าไม่ติดเดี๋ยวเราค่อยเอากิ่งเล็กมาทำโอเคครับดูว่าประมาณว่าได้เปล่าวะอะไรเงี้ย แล้วมีดอย่างนี้จะเวิร์กกับคุณมันมีสันน่ะ ไม่เป็นไรครับเราใช้มีดนี้ไปนำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปาดให้นิ่มดูนะครับยางออกเรียบเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาปาดตรงมันอีกทีนะครับดู ปัดตรงคือเมื่อกี้มันไม่ตรง ใช่ เนี่ยหรอ ใช่เมื่อกี้แบบมันคอนโทรลไม่ได้หรอกอันนี้เราก็มาคอนโทรลให้มันบาลานซ์หนึ่งรอบเห็นนะครับดูอย่างนี้ แล้วมันไม่ชอบช้ำเหรอเนี่ย ไม่ครับนี่ขอ เฮ้ยแล้วแบบนี้มันสะอาดเหรอก็ตอเมื่อกี้เหมือนกับว่ามันเป็นแผลมาแล้วคุณก็เอามีดเดิมเนี่ย ยังไงครับ พวกอันนั้นมันมีจุดที่มันเน่าอยู่ใช่ปะล่ะ จริงๆเราก็ต้องควับไปเลยนะครับอันเนี้ยแต่ผมมาควับไม่ได้หรอก เพราะเวลาขี้เกียจไปเดินไปเอามีดควัด ก็ลองดูเดี๋ยวก็ติดนะครับดูนะครับเดี๋ยวนิดทีเก็บพวกขุยๆอะไรออก มันไม่ช้ำหรอ ไม่ครับเราไม่ได้ทำแดงอะไรทำทิชชู่นี่แหละ ชัก ทิชชู่ครับทับบนทับล่างนะครับจริงๆก็ต้องใช้น้ำแหละไม่ได้เตรียมน้ำมาเอา อะไรก็ขี้เกียจดูดิ ครับ จะรอดไหมเนี่ย ดูสิครับพอดีเลยครับเห็นไหมครับโอ้ครับ มันแผลมันอ้าปะเนี่ย ครับเห็นนะครับจะไล่แผลไล่มุมลำนิดมีกระดกอยู่นะครับ ต้องหามุมวางก่อนโอเคครับแนบทุกฝั่งทุกมุมละโอเค มันก็ไม่แน่100%หรอก ถูกป่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่นิดหนึ่งเราไม่ได้มีมีดเทพด้วยเขามีดเทพก็เคยเอามาแจกให้เราแล้วเราไปทิ้งไปไหนไปสนิมกินหมดแล้วครับ ใครคือมีดเทพอ่ะ เคยมีมีดอินโดแล้วอย่างเทพหน่อย เฮ้ยพี่ยังมีมีดใหม่นะคุณเอาว่าพี่แอบกักไว้ไม่ได้เอาให้คุณมาใช้เอาว่า มีดโกนเนี่ยเหรอ แต่ไม่ใช่มีดแดงๆปลายแดงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องหรอกครับนี่นะครับชึบนี่นะครับเริ่มขยับตรง ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ใช่ ก็คือ ใช่ ตรงเนี้ยระหว่างสองอันเนี้ยห้ามมีแก๊ปนะ อุ้ยทำไมเหมือนกันจังเลยนึกว่าต้นเดียวกันซะอีก ฟุกไง เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ กี่วันรู้ กี่วันรู้อะครับประมาณสัก15 วันเนี่ยมันจะได้แหละ รู้แล้วว่าอยู่หรือไป แต่จริงๆถ้ามันตายกี่วันรู้ มันจะหนีออกจากกันถ้ามันไม่ติด อันนี้คือเดี๋ยวบอก ภายใน ก่อนนะ 2-3 วันนี้แหละ อันเนี้ยเราผูกกันวงกลมไว้แล้วตัด วงกลมแล้ว เราตัดเผื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ใช่ อืม ตบปากเพื่อนโทรมาแล้วครับ อ่ะ นี่นะครับ1 เส้นนะครับแปะเข้าไปตรงนี้ดูนะครับ 2 เส้นไม่น่าพอ ไม่พอเดี๋ยวเราก็เพิ่มเข้าไปครับตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน ปิดกิ่งนี้ดูความทุลักทุเลของเรา ครับแล้วก็เป็นด้วยกับปากการาชนีนะครับ นี่ครับ เอาอีกดิ เดี๋ยวเราจะไขว้ข้างไปกับฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งนะครับ อือหือ จัดระเบียบให้มันนิดนึงก่อนโอเคดูกระดองกระแดงนะครับผมว่าเดี๋ยวก่อนล็อกหน่อย ตัดอีกไหมอ่ะ นี่
อันนี้มันค่อนข้างจะยืดเนาะไม่ต้องตัดยาวมากมันจะได้แบบแน่นๆหน่อยเราพยายามทำเชือกอันที่3เนี่ยให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เวลากดแล้วมันจะแผลแน่นนะคะ อันนี้เนี่ยตัวตออ่ะคุณลดน้ำมาก่อนหรือเปล่า ไม่ได้ลด อ้าวแล้วอย่างนี้พอกราฟไปแล้วอ่ะ ต้องลดไม่ได้ไม่เป็นไร ความชื้นของเครื่องปลูกเป็นยังไงก่อนที่คุณจะเอามากราฟอ่ะ ก็พอสมควรนะครับพอสมควรก็คือไม่ได้แห้งเกินไปนัก อืม คงคูนะ อืมเพราะว่ามันจะต้องอยู่อย่างนี้อีกนานแค่ไหนคะ ไม่เอาออกนะครับจนกว่าเชือกมันแทบจะขาดไปเองอะติดแล้วก็ยังไม่เอาออกปล่อยไว้ก่อนจนรู้สึกว่าแผลมันสมานจนมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เอาออกได้ ซึ่งนั่นใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ เดือนนึงก็น่าจะได้แล้วแต่จริงๆแล้วเขาให้เอาถุงอบด้วยนะ ก็ดีเนาะงั้นเดี๋ยวเราเอาถุงออก อบนะครับ อืมอืมพร้อมแล้วนะคะ ครับ เราก็ไปเตรียมถุงอบไว้แล้วนะคะ ก็คือถุงพลาสติกใสให้มันใหญ่กว่าไม้สักแค่นี้อย่าให้มันไปโดนใส่ถุงแล้วไม่โดนอ่ะเริ่มเลย ก็ถุงออกนะครับถุงคุณออกนะครับ เอาดิเอาดิ แล้วคุณก็หยิบมันนะครับค่อยๆบรรจงใส่เข้าไปเบาๆอย่าให้มันไปโดนตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น มีทิปก็คือต้องเอาถาดรองด้วยใช่ไหม ถุงมันเป็นถุงแบบนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เราก็ถาดรองไว้ไม่ให้มันโดนเนี่ยมันก็ไม่โดนเห็นไหมครับ ถุงเราจะดูไฮโซไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไฮโซนะคะแต่เพิ่มว่าเรามีแบบนี้ที่มันไซส์นี้มันได้ ครั นะ บรูดซิปปิดเลยครับครับ อยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนคุณ แล้วก็เอาลวดคล้องไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไปวางไว้ตรงไหนสักที่ ไม่เอา ใน รุ่ ร่ น ม คอของมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่พับลงมา อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในถุงแบบนี้คุณเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นี่มันจะอยู่ในถุงแบบนี้อีกนานแค่ไหนคุณ สักอาทิตย์นึงก็พอครับ10 เฮ้ย วั แต่ น ไหนคุณบอกว่าอยู่เป็นเดือน แต่อยู่เป็นเดือนเนี่ยไม่ต้องเอาเชือกออกแต่อยู่ในถุงเนี่ยมองดูแล้วมันเริ่มประสานกันก็เอาออกได้แล้ว ประมาณ10 วัน เดี๋ยวมันจะมีไอ้น้ำก็ให้อยู่ไปนาน แล้วแบบนี้เก็บไว้ที่ไหนคุณ เดี๋ยวก็ได้ล่มครับโอเค ต่อไป หลังจากเราเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มๆแบบนั้น คุณส่องทุกๆกี่วัน ทุกวันนะครับ ส่องทุกวันเลยเหรอ ใช่ สัญญาณไหนแปลว่าแบบไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จทั้งยกออกจากกันไม่สำเร็จ อ๋ แน่นอ อน แยกเป็นชิ้นสมมติถ้ามันยกออกจากกันเรายังซ่อมได้ไหม เราไม่ซ่อมครับ เราก็เอามาตัดซอยเป็นกิ่งๆแล้วก็ทำง่ายกว่า ก็คือกิ่งเล็กๆนั้นก็ตัดเหมือนอันนี้เลยใช่ป่ะ ง่ายกว่าเยอะเลยใส่จุ่มเร่งล่างแล้วก็ไปจิ้มติดกว่า อันนี้มันเราไม่อยากให้มันเสียฟอร์มมันสวย เสียฟอร์มคุณหรือเสียฟอร์มไม้ เสียฟอร์มมากครับเสียฟอร์มผมอันนี้ไม่ใช่ฟอร์มผมนะครับผมไม่ได้ทำนะครับไอ้กราฟเนี่ยมันไม่ใช่งานถนัดผมหรอกผมช่วยชีวิตมันเฉย โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ว่าผลงานของ รอดไม่รอ ท่า ด นจะเป็นยังไงนะคะ อัน ก็ นี้ เป็ ไม่ น มั่นใจนะครับ ค่ะ เส้นทางของผม ไอ้ส่วนหัวที่ตัดมานี่คุณจะทำไง ทิ้งไปดิครับ ทำจริงคุณจะทำอย่างนั้น เราไปทำก็ได้ คุณจะทำอะไรมาถามจริง ก็ได้ครับ อยู่นี้มันใหญ่มากเลยนะ ใช่ก็ตายก็ตายเป็นก็เป็นนี่ดูนะครับรับลานี่นะครับดูดอกใช่ไหมครับ ตัวเมีย ใช่ คุณผสมตัวเมียเอ้าเอาไปจุ่มเร่งรากแล้วก็ไปปลูกต่อ ปลูกได้ ถ้าไปจุ่มเร่งรากแล้วทำไงต่ออะ ก็ทิ้งให้มันแผลแห้งสนิทเลยแล้วก็ค่อยปลูกครับ ปลูกยังไงอะ ปลูกยังไงเหรอ ปลูกเหมือนแบบไม้ทั่วไป ก็ทำ สูตรอะไร ทำก่อนก็ดีพิมพ์มอส50เรา50 อ่าฮะ นั่นแหละ แต่สดๆอย่างนี้ยังทำไม่ได้ใช่ป่ะต้องเก็บให้แห้งก่อนใช่ป่ะทาเร่งรากไหมหรือว่าไม่เอาอีกเปลือ วาง ง ไว้รากมันออกก็ไปปลูกนั่นเองก็ได้ ไม่ค่อยใยดีเลยนะ ถ้ามันไม่ออกก็ช่างมัน โอเค อันนี้เป็นผลงานที่เคยทำไว้นานแล้ว แล้วครับไม่นานเท่าไหร่หรอกครับประมาณสัก นานแล้วคุณภูมิใจเหรอเนี่ย 6 เดือนได้มั้งครับ แผลไม่เกลียดว่ะ ใช่ แผลอัปลักษณ์มากเลยนะ อันนี้คือความตั้งใจอะไรของคุณเนี่ยคุณถึงเอามาทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้น อยากลองดูครับ อ๋อฝึกกราฟที่ของเรา ไม่ได้ฝึกกราฟคืออันเนี้ยอยากลองว่าใช้กับโคนที่เป็นลูกผสมลับลานี่มันจะดีไหมมันก็ดีนะ เคยแล้วอันนี้ ดีนะเนี่ยแหละค ข้า รั ง บ ล่างของมันเป็นลูกผสมแล้วร้านนี้ทั้ง ใช่ คู่นะคะ ตัวเดียวกันกับที่ตัดไป แต่อัปลักษณ์มากเลยนะคุณ ใช่ครับอะไรตรงนี้แหละครับเดี๋ยวผมก็จะเตือนไอ้พวกบริวารที่มันออกทิ้งไป เพื่อ เดี๋ยวอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันจะออกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลับลานี่ลูกผสมนะครับเราก็จะให้มันส่งข้างบนอย่างเดียวเราก็ต้องเอาพวกเนี้ยออก อ๋อโอเค ไม่ต้องทำเรียนแบบก็ได้นะครับ ถ้าเป็นลูกผสมลับลานี่ก็เอาเก็บไปขายกันเถอะครับเชื่อผมอย่ามาทำอย่างนี้เลยเพียงแต่ของเราเราทำมานานแล้วเรามีจำนวนครับเราก็เลยมาทำได้ เอาถ้าให้เลือกลูกผสมลับร้านนี้กับเลือกกีแกนเราก็ต้องเลือกลูกผสมร้านนี้เอามาทำ ใช่กี่แก๊สเอาไปขายเถอะผมว่านี่ก็ไม่ควรครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปทำหรอก ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะอันนี้ที่พี่เล็กเขาเอามาลองทำแบบนี้เนี่ยจริงๆมันมีวัตถุประสงค์แอบซ่อนอยู่ใช่ปะ อะไร พี่เข้าใจถูกไหมที่คุณเอามาทำแบบนี้เพราะว่าด้วยความที่ลาฟลานี่เนี่ยมันมีพลังเยอะใช่ปะมันก็จะสามารถส่งน้ำเลี้ยงเนี่ยขึ้นไปข้างบนได้ และที่สำคัญจุดไฮไลท์ของมันก็คือ ติดเม็ดดี ใช่ที่สำคัญก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาคนเลี้ยงจิ๊กโซใช่ปะก็กลัวจะเน่าก ระ ใช่ไห ด ม องกระแดง เลี้ยงกระดองกระแดง ตายบ้างไม่ตายบ้างตายหรือเปล่าก็ตายอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทดลองดูว่าการใส่ตอที่มีความแข็งแรงมากกว่าส่งน้ำเลี้ยงได้ดีกว่า เรา เนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะ มันจะส่งผลให้ดอกเนี่ยออกดอกมากกว่า แล้วก็ติดเม็ดมากกว่า ใช่ครับ ผลออกมาเป็นอย่างที่คุณคาดคะเนคิดไว้ไหมคะ ครับเป็นครับ ดีขึ้นเยอะไหม ดีครับก็ไอ้เม็ดที่เก็บได้ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดมาจากต้นกราฟนี่แหละเยอะ หรอ ได้จำนวนเลยแหละ ต้นที่อยู่บนของมันเองเป็นไง น้อยกว่านะปกติน้อยกว่า แล้วอัตราการติดเม็ดอะ คือต้นที่มันอยู่ได้ลำต้นของมันเองเนี่ยมันเหมือนมันเป็นไม้ป่าวิถีมันก็โตช้าอยู่แล้วแล้วดอกมันก็ไม่ใหญ่โตมากนะมันก็ติดเม็ดหนึ่งต่อหนึ่งดอก2 เม็ดต่อหนึ่งดอกนี้แต่พอเป็นไม้กราฟเนี่ยดอกนึงเนี่ยบางดอกนี่เกือบ10นะ ทีนี้ เกือบ10เม็ด นอกจากเลือกไม้ป่ากับลูกไม้เราเองอะแบบไหนให้เม็ดติดดอกได้ดีกว่ากัน พอกัน ไม่เกี่ยวหรอว่าเป็นไม้ป่าหรือเป็นไม้เม็ด ไม่เกี่ยวมันไปเกี่ยวตรงกราฟกับไม่กราฟนี่แหละถ้าไม้ที่เกิดจากกราฟให้ผลดีนะให้เมล็ดได้จำนวนเลยทีเดียว ก็มาดูผลกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าผลอีก ก็อย่างมากก็ได้อย่างเงี้ยครับ 10 วัน กระดอง ไม่ กระ แต่ แดง อันนั้นเมื่อกี้ที่คุณทำอะแผลมันดูดีกว่าอันนี้เยอะมากเลย อันนี้แบบเข้าพันธุเรศเข้าพันธุเรศอย่าไปอวดใครเลยดีกว่านะ ก็ทำเฉพาะในการทดลอง เดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟังนิดหนึ่งความเป็นดอสติเนียมันไม่ง่ายสำหรับในการกราฟเพราะว่ามันนิ่มมากเราฝากมาเวลาเราเสียบเชือกเอายางคาดอะไรเนี่ยมันกระแดงกระแดงมันจะหลุดไม่หลุดมันก็เลยทำให้สวยยากพูดง่าย แต่อันนี้ก็คือว่าเราหวังผลในเรื่องของดอกของเม็ด เพราะฉะนั้น ใช่ ลูกทรงเราก็ปิดตาไปช่างมันเราเอาเม็ดดีกว่า เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะคะอยากได้เมล็ดอยากได้ดอกก็ลองทำวิธีนี้ดูค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันในคลิปหน้านะคะ ว่าฝีมือท่านเทพเล็กที่ไม่เทพกราฟเลยเนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อีกครับ